การขึ้นรูปวัตถุ 3 มิติในโปรแกรม AutoCAD ด้วยคำสั่ง Extrude ในโปรแกรม AutoCAD นั้นเมื่อเราต้องการขึ้นรูปวัตถุ 3 มิติที่ไม่ใช่รูปทรงมาตรฐานเช่น Box Cylinder Sphere ต่างๆพวกนี้ถ้าหากว่าเราต้องการขึ้นรูปวัตถุประเภทอื่นนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีการขึ้นรูปในแบบอื่นๆซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการ Extrude การ Extrude ก็คือการนำเส้น 2 มิติขึ้นมาเพิ่มไปใส่ความสูงนั่นเองซึ่งก่อนอื่นก็จะต้องเปลี่ยนมุมมองไปเป็นมุมมองแบบ 3 มิติสำหรับทำงานนะฮะเราสามารถเปลี่ยนมุมมองไปเป็น Isometrics ส่วนวัตถุก็จะต้องสร้างเป็นเส้น 2 มิติเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยในลักษณะนี้หรือว่าต้องการเป็นรูปอื่นๆก็สามารถที่จะสร้างเส้นขึ้นมาเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับหลังจากนั้นให้มองหาคำสั่งที่ชื่อว่า extrude คำสั่ง extrude เมื่อคลิกที่คำสั่งจะปรากฏข้อความ select object to extrude ตรงนี้ให้คลิกเลือกที่วัตถุบริเวณใดก็ได้ซึ่งเส้นนี้จะต้องเชื่อมเส้นมาก่อนนะครับกลายเป็นเช่นเดียวกัน select object to extrude เมื่อคลิกวัตถุแล้วให้กด enter โปรแกรมจะถามว่าต้องการความสูงเท่าไหร่ตรงนี้ก็สามารถป้อนค่าลงไปได้เลยเช่นต้องการ2 หน่วยให้พิมพ์เลข2แล้ว enter นะครับตรงนี้ก็จะสามารถที่จะขึ้นรูปมาได้ในส่วนของการแสดงผลก็สามารถเปลี่ยนการแสดงผลจาก 2D wireframe โดยสามารถคลิกเลือกแล้วเปลี่ยนไปที่ Shade of Gray ก็ได้เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเริ่มมองเห็นวัตถุนะครับที่ขึ้นรูปจาก 2 มิติด้วยคำสั่ง Extrude ได้โดยง่ายนะครับ